Good morning ครับตื่นมา7:45ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยครับนี่ตอนเช้านะสว่างโล่แล้ว7:40ห้องนอนเรามันอยู่ติดกับคอกม้าแล้วใช่ปะมันก็จะมีม้าตัวหนึ่งตอน6 โมงเช้ามันก็โอ้โหปลุกทุกคนในแคมป์ร้องดังมากร้องดังกว่าไก่ก็คือม้านี่แหละตอนเช้างงมากเนี่ยครับไอ้ม้า4 ตัวเนี่ยตอนตี 5มาฮี่ห่ออยู่นะดังกล้องสะท้านไปทั้งภูเขาแต่ก็โอเคนะแป๊บเดียวเราก็กลับไปนอนต่อบายบายน้องเกอร์เรานะครับน้องเกอร์โอเคครับเตรียมเริ่มต้น stretching เริ่มต้นวันที่2ของการทัวร์เราวันนี้เราจะขับรถยาวเลยนะครับจะไปคาราโครัมเป็นเมืองหลวงเก่าสมัยเจงกิสข่านนะครับอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ400 กว่าโลขับรถยาวๆเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์เยอะมากแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วนะก็คือเป็นแบบที่ราบโล่งๆนะไปจอดแวะฉี่ครับ เนี่ยนะครับถ้าหญิงฉี่ก็ต้องไปฉี่เนี่ยไม่มีอะไรบังเลยนะก็คือลงไปสควอตกันตั้งตรงอีก70 กิโลครับจะถึงไหนถึงที่ proper toilet ที่เนปาลมันยังมีหินบังนะที่นี่คือเห็นไปอีก20 กิโลก็เห็นปฏิบัติการหญิงฉี่ฝนจะตกแล้วนะครับนี่เห็นเมฆก้อนเบ้อเริ่มเลยทางที่เราจะไปด้วยโอเคครับแวะจอดขี่น้องอูฐกันสักนิดใกล้ถึงคาราโคลัมแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเรามาแวะมาสถานที่ท่องเที่ยวก่อนนะครับก็คือการมาขี่อูฐเพราะจริงๆแล้วที่มองโกเนี่ยตรงข้างใต้เนี่ยมันเป็นโกบีทะเลทรายโกบีนะครับมันก็จะมีพวกอูฐอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ทะเลทรายนะแต่ว่าเอาอูฐมาขี่เล่นฝนตกหนักจัดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันมา 3 kilometers wide and the tallest sand dune is here is 20 meters. But it's not a desert here, it's just like a sand dune. It's a semi-desert. Oh, okay. It likes to spit. You know those llamas? Yeah. They like to spit on you? Yeah, they do it sometimes. Yeah, they spit like tweet. Tweet. นี่น้อง Stand beside it and make your video. But you just said and don't go near like to the face. So sometimes they actually. น้องอูฐนี่เขาบอกว่าห้ามเข้าข้างหน้านะครับแต่น้องเขาจะแบบว่าถุยน้ำลายใส่นี่น้องแบบเคี้ยวเอื้องมากเลยดูดิ Your feet on the pedal, you just cross over. Next, you put on. So the camel stands up in 2 ways. Okay, first the back leg and second the front leg. So you just want to lean backwards, okay? And grab onto the hump. You can actually grab the hair. They don't mind, okay? You can just grab it like this. Boy stick with boy stick. Ooh. Lean backwards. Yep. You want to put your foot in the pedal. โอเคแล้วอูฐ
You want to lean backwards. เนี่ยต้อง lean backward ก่อนนะครับ เพราะน้องเขาจะยกฮึบ But they're not trying to bite you or anything, okay? Okay. It's very gentle, so you don't have to be afraid. เนี่ยครับ ตรงเนี้ยก็จับได้เลย น้อง จับต่างหาก ขนนุ่มๆ ยิงหันมาเร็ว ขี่อูฐที่มองโกครับ หน้าหญิงดูเกรงว่าก ยิงโคตรโตเลยยิงโคตรโต นี่ครับ ให้เลือกระหว่างจะขี่อูฐไปก่อนหรือฝนจะตกก่อนนะครับ ยิงต้องจับตัวของธนาด้วยนะ ฝากด้วย นี่มีน้องตามหลังมาด้วย ตรงนี้เป็นแก๊งพ่อแม่ลูกเปล่าอ่ะ เป็นแก๊งพ่อแม่ลูกนะครับ น้องอูฐเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋มากตอนนี้อุ๊ยเมื่อกี้ข้างหน้าฟ้าผ่าแลบเลยซึ่งตัวข้างหลังนี้เป็นไรอะลูกทำไมร้องอย่างเดียวเลย เอาพ่อแม่หนูไปไหน เดินเล่น เดี๋ยวกลับมาแล้วเราชอบที่จับอันนี้มากเลย ตรงเนี้ยเนี่ยดูดิ มันแบบ มันนิ่มดีอะเป็นแบบ แล้วมันแบบธรรมชาติออเทนติกไม่ต้องมีอูฐนี่มันแปลกมากนะเอาจริงทำไมมาถึงแบบ เป็นหนอกให้แบบคนนั่งได้แบบเป๊ะได้ขนาดเนี้ยฮะแปลกดีเนี่ยนะครับ บางคนก็ขับรถแล้วก็เอาแคมปิ้งเกียร์มาจัดกันตรงนี้เลยครับซึ่งคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแคมปิ้งไซต์แบบจริงจังเลยนะครับ แต่ว่าระหว่างทางที่เรามามันก็จะมีจุดที่เป็นแบบดูชิลมากเราจำได้เลยมันมีเนินเป็นเนินเขียวๆเลยแล้วเขาก็ขึ้นไปตั้งแคมป์กันบนนั้นเหมือนอาจจะแบบกินข้าวกินชากินกาแฟคือชิลจัดๆเรากำลังเดินทางเข้าสู่พายุอันเวิ้งว้างข้างหน้าน้องลูกอูฐโหยหวนแล้วมาเร็วลูกบอกว่าเป็นมินิทะเลทรายตรงนี้นะครับก็แปลกนะอยู่ดีก็มีทะเลทรายมาตุ๊บอยู่กลางตรงนี้เป็นไงครับกิจกรรมขี่อูฐ น้องเป็นสัตว์แบบแปลกๆเนาะ น้องเป็นสัตว์แบบเหมือนงงๆนะแต่น้องน่ารักนะน้องเหมือนมาเวอร์ชันแบบโคตรชิลแบบว่าชิลน่ารัก มีไอ้ตรงนั้นน่ะ มีนอกซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวไปอียิปต์จะได้แบบมาถึงก็เดี๋ยวไอควบเลย กิจกรรมของชาวมองโกนะครับขี่อูฐเลี้ยงเหยี่ยวขี่ม้าเอาดอจัดเหยี่ยวตัวใหญ่ดีจังเท่โคตรนี่แถวนี้สวยมากเลยนะครับภูเขาเยอะดีนะแถวนี้ไม่ได้เป็นแบบที่ลาดอย่างเดียวตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ๆจะถึงคนละคนลับแล้วนะครับก็เป็นภูเขานิดนึงนี่มีน้องแพะน้องแกะแวะไปดูน้องแกะข้างทางกันหน่อยครับแสงสวยเลยนะโหเหมือนแบบแกะของพระเจ้ากันเลยทีเดียวอะไรครับเนี่ยดูดิว้าวันนี้นั่งรถทั้งวันเลยนะครับเปื่อยมากยืดเส้นยืดสายกันนิดนึงเนี่ยตรงนี้แกะก็ข้ามถนนไปคนก็ต้องระวังกันเองนะครับเร็วโอเคตรงนี้แบบอันตรายมากน้องๆฮะใช่ปะแบบข้ามถนนอุ๊ยตัวนี้อะไรอะลูก What's up bro What do you want
เป็นเซสชั่นข้ามถนนของน้องๆข้ามถนนกันทั้งโอ้ไอตัวนี้เก่ามากข้ามเสร็จยืนกลางถนนเลยอะไรอ่ะเฮ้ยรถมาแล้วข้ามแล้วนอน เราต้องหยุดฉันคือเจ้าของถนน นอน เฮ้ย ชิวเกิน สวัสดีครับลมแรงกันโชค กลางทุ่งมองโกเลียอ้า มาเทสว่าอันนี้ใช้ได้จริงเปล่ากันลม จริงๆที่เคยเป็นบักเก็ตลิสต์ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับว่าอยากมามองโกเลียเนี่ยเพราะว่าอยากมาดูแบบเนี่ยทุ่งหญ้าเขาบอกว่าจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา ซึ่งก็ตามนี้เลยนะครับกว้างมาก สวยจริงๆชอบมาก เป็นซีนที่ใช้คำว่าสวยแบบเปลืองมากพูดหลายรอบมาก ตอนนี้6 โมงแล้วนี่มีคนคุยกับแกะอะไรอ่ะคือรู้สึกว่าแบบมุมมันก็เดิมๆอ่ะแต่ว่าเราก็แบบสวยเนี่ยสวยเนี่ยสวยใช่คือเหมือนแบบปกติครับถ้าใครชอบแบบภูเขาสลับซับซ้อนอาจจะไม่ชอบที่นี่มากเพราะที่นี่แบบโล่งเตียนมองออกไปนอกหน้าต่างสิทุกคนเมฆนั่นคืออะไรอากาศดีอยู่แบบฟ้าฝนแปรปรวนทันใดนี่มาซัมเมอร์แล้วเวลาฟ้าผ่านี่มันเดือดมากเลยนะเพราะว่าแบบมันก็ไม่รู้จะฟ้าผ่าลงไปตรงไหนไงใช่ป่ะมันไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรสูงเลยฟ้าผ่าแบบแรนดอมที่นี่ใช้แมป GPS แบบใช้จำเมานะครับเพราะว่าอันนี้รถเรานะครับ GPS เป็นไงนำทางไปไหนจอฟ้าล้วน มาถึงแล้วครับโคราโครัมแต่ที่นี่เขาไม่ออกเสียงตัวเคนะครับเขาออกว่าโครารัม นะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวไม่ทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าที่พักก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเต็นท์เป็นเยอะนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันนะครับโคราโครัมเมืองเก่าของมองโกสวัสดียามค่ำคืนครับโคราโครัม20:30 ชอบมากเลยเพราะว่าแบบมีเดย์ไลท์เยอะมากเหมาะสำหรับคู่ขี้เกียจแบบเราตรงนี้ดีมากเลยโฮสเทลอันนี้ไม่ใช่โฮสเทลเป็นแคมป์ไซต์ที่เราอยู่เป็นอันเนี้ยเป็นเกสต์เฮาส์เลยนะก็คือดีมากคนน้อยแล้วก็ห้องน้ำใหญ่ดีกว่าคืนที่แล้วเยอะมากนะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องมีน้องมาอยู่กันตามทั่วไปรอปลุกเราตอนเช้าแบบเมื่อคืนเขาบอกว่าพี่เจงกิสข่านเนี่ยขี่ม้าขึ้นไปบนเนินอันนึงเนี่ยแล้วก็มองไปสุดลูกหูลูกตาแล้วก็บอกจะ conquer the world นี่เป็นไงดูจากการ์ตูนมาแล้วเดี๋ยวพี่เอิญก็จะคอนเคอร์ดูเนี่ยเดี๋ยวหามาสักตัวเลยตรงนี้เอาตัวไหนดีตัวนี้เดี๋ยวขึ้นปุ๊บควบเลยฟุบเจอกันอีกทีโรงพยาบาลสรุปบูราบันทาฮอสพิทอลโอเคครับที่พักเยิร์ดของเราวันนี้ที่โคราโครัมเป็นแบบ4 เตียงนอนนะครับและแน่นอนว่าเรานอน2 คนสวยๆอันนี้ดีกว่าอันที่แล้วนิดนึงนะดูใหม่กว่ามีแบบที่แขวนแบบชัดเจนสะอาดกว่านิดนึงเนาะใช่แต่ว่าฝนตกมันก็เลยแฉะใช่แต่ที่นี่ฝนตกเมื่อกี้ก็เลยแฉะๆนะครับก็เย่ไม่ต้องนอนรวมกับใครนะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเดินดูในเมืองโคราโครัมนะครับว่าเหลืออะไรให้เราดูบ้างมิวเซียมแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปเลคชื่ออูกิเลคนะครับขึ้นจากตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้Day 3มองโกเลียวันนี้ไปอาบน้ำก่อนแล้วครับบ๊ายบายตบมือตอนนี้จะนอนแล้วนอนไม่หลับนะครับวันนี้ฝนตกใช่ป่ะแล้วในเต็นท์ก็จะมีแบบแมงมุมค่อนข้างเยอะหญิงกลัวแมงมุมไต่เข้าปาก ใส่แมสนอนนี่นอนจ้องตากับแมงมุมมาครับวันนี้คาราโครัมฟ้าเน่าสนิทวันนี้เราเลยเดี๋ยวจะมาเข้า มิวเซียมของคาราโครัมนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเก็บพวกอาร์ติแฟกต์ที่เขาขุดได้ในบริเวณนี้มา
มาไว้ในมิวเซียมนะครับจริงๆในตรงเมืองคาราโครัมเนี่ยคนแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่ที่เหมือนแบบรวบรวมแบบไพร่พลของเจงกิสข่านนะเขาก็จะแบบรวมกำลังพลไว้ที่นี่แล้วค่อยๆสร้างเป็นเมืองครับแล้วสุดท้ายแล้วก็เหมือนแบบลูกหลานอย่างคุบไลข่านแล้วก็ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ปักกิ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบซากที่เขาขุดไว้นะครับเดี๋ยวหลบฝนแล้วเข้าไปดูเลยนี่เป็น We have the whole place to ourselves. movie room นี่ครับเมื่อกี้ฟังวิดีโอดูนะครับคืออันนี้จะเป็นแบบก่อนเจงกิสข่านอีกนะครับก็จะเป็นยุค 7th century นะครับเจงกิสข่านเนี่ย 12th century ก็จะมีของพวกที่เก่ากว่านั้นเหมือนจะเป็น Turkish Empire หรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นพวกประวัติศาสตร์แล้วก็อะไรที่เขาขุดขึ้นมานะครับอันนี้มีเตาอยู่ใต้มิวเซียมด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาสร้างมิวเซียมบนเตานะครับเตานี่อยู่ตรงนี้มาแต่เดิมแล้วอันนี้เป็นฮีเตอร์โบราณนะครับแล้วจุดไฟตรงนี้แล้วหินก็จะแอบซอบไฟไปหินก็จะร้อนโคตรล้ำโอเคครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแผนที่ของข่านแต่ละยุคนะครับซึ่งจะบอกอาณาเขตของข่านในแต่ละยุคนะครับว่าขยายดินแดนไปได้ไกลแค่ไหนอย่างของเจงกิสข่านเนี่ยก็จะเน้นบุกไปทางซ้ายนะครับตามลูกศรสีแดงและในยุคของเจงกิสข่านเนี่ยคาราโครัมเนี่ยยังไม่ได้เป็นเมืองนะครับเป็นเหมือนที่รวมพลเฉยๆเป็นแบบเมืองชั่วคราวหลังจากนั้นนะครับในยุคของลูกเจงกิสข่านเนี่ยที่ชื่อโอกาเดข่านที่ตรงนี้เนี่ยก็ได้สถาปนากลายเป็นเมืองคาราโครัมซึ่งกลายเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรมองโกเลียจนมาถึงยุคหลานนะครับก็คือยุคกุบไลข่านเนี่ยเป็นยุคทองเลยนะครับของดินแดนมองโกขยายใหญ่ที่สุดเลยนะครับยึดได้หมดยุคนี้พุทธคริสต์อิสลามเนี่ยก็คือโดนมองโกบุกยึดหมดนะครับและกลายเป็นอาณาจักรที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับอันดับ2ในประวัติศาสตร์โลกเป็นรองแค่ British Empire เท่านั้นเองแต่ในยุคนี้เนี่ยกุบไลข่านเนี่ยก็ได้ย้ายเมืองหลวงนะครับจากคาราโครัมเนี่ยไปที่ปักกิ่งแทนก็เป็นอันปิดตำนานเมืองคาราโครัมแห่งอาณาจักรมองโกเลียในยุคนี้นะครับนี่นะครับคาราโครัมซิตี้จบแล้วนะครับคาราโครัมมิวเซียมอันนี้เพิ่งสร้างนะครับก็ใหม่เลยข้างในนี่ห้องน้ำเป็นแบบญี่ปุ่นด้วยนะวอลานะครับข้างในเนี่ยดีมากเลยนะก็จะมีประวัติศาสตร์ทั้งแบบ ยุคก่อนเจงกิสข่านแล้วก็ช่วงเจงกิสข่านแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดเกี่ยวกับคาราโครัมก็จริงๆแนะนำให้มาเลยเพราะว่าไอ้ตรงข้างนอกเนี่ยมันเป็นทุ่งโล่งๆแล้วเราไม่รู้หรอกมันคืออะไรบ้างแต่พอเรามาอ่านที่เนี่ยเราก็พอจะแบบโอเคนะเก็ตไอเดียว่ามันเคยเป็นยังไงนะครับที่นี่วันนี้เรามาเล่น traditional Mongo นะครับว่าเขาเล่นอะไรกันฆ่าเวลาลูกเต๋าโบราณใช้กระดูกแพะไหนทอยซิมันเป็นรูปของกระดูกอันนี้เป็นชีพอันนี้โกดand ที่เป็นหลุมลงมา camel and another size horse So let's spread it like that. So you have to flick it. You have to hit it first. It's hard. โอเคครับเรามาชื่อว่า E How do you call this place? Irten so. So hard. Irin. Irten. Eastern. Irten. Eastern. So. So. When you translate it, it means 100 treasures. So SK just told us in 6 years. This is his third time here. Encountering the rain. There is rain. And So- here we are. Here we are. It's raining. His third time in 6 years. So we are lucky. Right? The eternal blue sky. Country. Now it's cloudy. We are the rain It curse. brought rain. Yeah, it's a curse, earn and yin curse. แต่ก่อนตรงนี้เนี่ยเคยเป็นแบบเป็นพื้นที่ที่สร้างเป็นพระราชวังหรือเป็นพาเลสสมัยที่เป็นมองโกเอ็มพายนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นที่เขาย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่จีนเนี่ยตรงนี้ก็มาเป็นพาทิเบตมาสร้างเป็นวัดนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็คือช่วงปี 1930 เนี่ยก็โดนพวกคอมมิวนิสต์รัสเซียเนี่ยก็มาแบบถล่มพวกศาสนาหมดนะครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าศาสนาเป็นแบบ educated person อะไรเงี้ยพระอะไรเงี้ยก็จับฆ่าหมดอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเหลืออยู่ไม่กี่วัดในนี้นะครับนิดเดียวนะครับซึ่งกำแพงรอบๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นกำแพงแบบถ้าขุดลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะมีกำแพงวังสมัยนู้นเนี่ยอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมี3วัดนะครับแต่ว่านี่ข้างในเป็นพระสักกายามุนีนะครับแล้วก็เป็นแบบทิเบตมากรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาแชงกรีล่าแบบงงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครอดับใครนะ นึกภาพไม่ออกเลยนะว่าตรงนี้แต่ก่อนแบบเป็นพระราชวังเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับน่าเศร้าจริงตรงนี้ก็จะยังเป็นมีวัดที่มีพระอยู่จริงๆอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นอยู่มุมหนึ่งใน The Whole Complex ตรงนี้นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็น เป็น Human Pot นะครับเขาบอกว่าสมัยนู้นก็คือจับศัตรูมาได้เสร็จปุ๊บก็ต้มแดกกันเลยกินคนโชว์เลยนะครับเข้าใจว่ามันก็น่าจะโหดแหละไม่งั้นไม่โหดมันคอนเคอร์ไม่ได้ขนาดนี้นะวันนี้เรามาตามหา Memory Card นะครับ How many gigabytes do you need? 64 or How many do they have 64, 128. maybe 128 Son maybe need 60. ได้ไหม เมื่อกี้เมมเก่าแบบไม่ไหวแล้วครับ น้องตุยแบบด้วยความที่ว่าเราดองวิดีโอไว้เยอะมากตอนนี้ไม่มีที่เก็บไฟล์ SD card ก็เต็มก็เลยเดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้ซื้อไป64กิก10 US นะครับก็โอเคนะโอเคอยู่ใช้ได้ไม่นึกว่าจะหาซื้อได้ที่นี่ง่ายๆขนาดนี้ตอนนี้ที่ร้านอาหารคนเยอะมากเลยนะครับก็ต้องรออาหารชั่วโมงหนึ่งไกด์ก็เลยพาเรามาเดินเล่นที่ตลาด local คาราโครัมนะครับตอนนี้เรามาเดินเล่น This is horse milk Horse milk. Fermented horse milk. oh Please have some. หญิงลอง and how many like per cups like how much Per liter. they sell like per 5,000 liters Uh-huh. oh so like cup is just to taste oh you She just taste. offer to taste. Oh okay what is it Dried yogurt. Hey, what's with that face? You don't like it. they sell a lot like it's like a yogurt like just it's like a eat for snack It's our version of snack. It's like candy. or it's candy he doesn't like it I like it โอเคครับได้อาหารที่เฝ้ารอแล้ว อันนี้เป็นร้านสไตล์เวสเทิร์นนะครับ อาหารก็ชิวๆพร้อมกินอร่อยกว่าโยเกิร์ตอันนั้นแน่นอน เยอะจะดีอร่อยไหมอ่ะ มาถึงจุดพีคข้างบนแล้วครับ อันนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเหมือนแบบเป็นโมนูเมนต์ข้างบน Symbolize symbolize king นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นแม่น้ำนะครับที่ไหลมาจากไบข่าวเลกนะครับเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยตอนปกติสมัยก่อนเนี่ยหน้าหนาวใช่ป่ะเขาก็จะแบบพอเป็นน้ำแข็งใช่ป่ะก็จะขี่ม้าขึ้นไปบุกรัสเซียจากทางนั้นขี่ม้าขนของแบบขนลากผ่านน้ำแข็งขึ้นไปนี่ครับยาวนู่นบนนี้สวยมากเลยนะ นี่ครับเมืองคาราโครัมปัจจุบันหน้าตาจากข้างบนเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเมืองเก่าจริงๆก็คือแบบเนี่ยไปทางฝั่งโน้นทั้งหมดที่เป็นแบบทุ่งราบที่ไม่มีอะไรก็คือเป็นเมืองโบราณคาราโครัมส่วนตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นโครินอะไรสักอย่างแต่ว่าคล้ายๆเดิมอยู่นะคนก็อยู่เยอะเหมือนกันนะตอนอยู่ข้างล่างไม่รู้สึกว่าเป็นเมืองที่ใหญ่นะแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วก็ก็คนก็เยอะดีนะบนนี้ชิลมากเลยนะครับคือมันอยู่ตรงพีคตรงนี้ใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นก็มองไปได้ไกลแล้วฝั่งทางนี้ก็มองไปได้สุดเหมือนกันสวยมากวันนี้นี่ครับจะเดินปึ้งแล้วว่าฝั่งข้างหลังนี้ก็สวย สวยมาก ในบรีฟประวัติศาสตร์มองโกสิครับ หญิงหน้าอ้วนมากเลย อ้าวประวัติศาสตร์มองโก อยากจะแคนเซิลที่เหลือของทริปทั้งหมดแล้วก็นั่งตรงนี้เลย บอกเขาว่าไม่ไปแล้ว แบบอยากจะเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้แล้วก็รอพระอาทิตย์ตกไปเลยนะ ดูดิสวยมาก ในเวลากลับราชรถ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตรงเมืองเก่านะครับ ก็คือเป็นทุ่งโล่งๆกันแหละแล้วเดี๋ยวไปที่เลกกัน โอเคครับ เราขอให้ เขาจอดตรงที่เป็นเมืองคาราโครัมเก่าเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ คือ เนี่ยโล่งโจ้งเลยก็คือ ไม่มีอะไรเหลือเลยนะ คือเป็นทุ่งแบบของจริง แล้วก็เมืองที่สร้างก็ไม่ได้มาสร้างตรงที่เป็นเมืองเก่าด้วยนะครับ เนี่ย โล่งมากจริง เนี่ยเห็นว่าอันนั้นคือ สุดขอบตรงนั้นคือที่เราไปเดินในวัดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่ในแผนที่เขาก็บอกว่าเนี่ย ทางเหนือของไอ้วัดอันนั้นนะก็คือตัวเมืองทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็คือตามนี้นะครับ โล่งโจ้งถามไกด์นะครับ ไกด์เขาก็บอกว่าคือมันโดนจีนบุกมา3 รอบนะครับ แล้วก็บุกมารอบสุดท้ายก็คือ make sure ว่าแบบไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ คือแบบกะว่าเผาให้หมดอะไรอย่างนี้ครับก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือไม่มีอะไรเหลือเลย เธอคิดดูตรงนี้เป็นแบบเมืองมองโกเอ็มพายที่ลงไปถึงพม่าไปถึงเบอร์ลินเขาบอกว่าเคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกช่วงหนึ่งเลยนะตรงเนี้ยคาราโครัมเนี่ยบายบายเริ่มเห็นความสว่างแล้ว แต่ว่าทางที่เราจะไปคือทางนี้นะครับ พายุล้วนๆเน้นๆมุ่งสู่พายุเข้ามาถึงที่พักที่อูกุเลกใช่ปะอูกุเลกอูกีเลกอูกีเลกกี่เลกแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับเลกเดี๋ยวเดินออกไปนะเดี๋ยวหาจังหวะเดินออกไป อันนี้ให้เขามาจุดเตาผิงนิดนึงนะครับจะได้อุ่นๆข้างในนะครับมาถึงอูกิเลกแล้วครับเจอให้ทุกคนนี่เป็นไงหญิงตะโกนว่าอูกิฝนตก เนี่ยมองไม่เห็นภูเขาข้างหน้าแล้วเนี่ย ถ้าฟ้าใสน่าจะสวยมากเลยนะนี่เป็นแบบของเราแคมป์อยู่ข้างหลังนี่นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นเต็นท์ของเราอยู่ข้างหลังนู้นซึ่งเราก็มาถึงตั้งแต่6 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าฝนตกมาทั้งทางเลย ก็ ดู weather forecast ก็คือจะตกจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
พรุ่งนี้ก็ตกไปอีกทั้งวันด้วย แจกความชุ่มฉ่ำทุกหย่อมหญ้าที่เราไปจับตรงไหนเปียกตรงนั้น การันตี success rate 100%ถ้ายังไม่ตกรอสักครู่เดี๋ยวตกแน่ ภาพที่คิดไว้คือโอ้โหเราจะมานั่งชิลริมเลคแล้วก็แบบจิบเบียร์ไปด้วยโอเคเข้าเรื่องจริงๆเลยก็คือที่มองโกเนี่ยไอเลคแบบเนี้ยที่เยอะๆแบบเนี้ยมันก็หาได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามองโกเนี่ยมันเป็นแลนด์ล็อกคันทรีนะครับก็คือแบบแล้วแม่น้ำสายใหญ่ๆของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำโขงแบบลาวอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็มีแม่น้ำแต่สายเล็กๆนะครับแล้วเขาจะมีแค่เลคใหญ่ๆเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของเขานะครับแล้วเมื่อกี้ก็ถามไกด์ก็บอกว่าไม่เคยมาตอนที่ฝนตกเลยนะครับชาตินี้ที่นี่เพิ่งเคยเจอฝนตกเราก็คือลัคกี้นั่นเองครับสำหรับชาวมองโกเลียเขาบอกว่าถ้าใครมาพร้อมกับฝนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบุญโชคดีมากเพราะว่าเป็นประเทศที่แบบไลฟ์สต็อกไงแบบเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างนี้ถ้าคุณมาพร้อมกับฝนเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนแบบลัคกี้มากเพราะฉะนั้นเราเลยถือว่าเป็นคนที่ลัคกี้นะครับให้รู้ไว้ด้วยแล้วในขณะที่เรากำลังยืนหนาวกันเงี้ยๆลมแรงอากาศก็หนาวมากแม่งมีคนลงน้ำกูจะเชื่อจอดรถข้างเลกแล้วลงไปว่ายน้ำกันเลยโอ้โหต้องเป็นโลคอลเท่านั้นเราไม่ไหวอ่ะแค่ตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วไหวได้ไงอ่ะเพื่อนของแท้ว่ะดูดิเมื่อกี้กินข้าวนะครับแล้วก็มีเป็นคนมองโกที่แบบทำทัวร์ที่รัสเซียเดินมาคุยด้วยนะครับเขาก็เลยแบบว่าแนะนำตัวเราก็เลยบอกเราจะไปใบข่าวเลกพอดีเขาก็เลยส่งพวกแบบทัวร์อินโฟเมชันมาให้นะครับเราก็เลยเข้าสอนภาษารัสเซียนิดหน่อย Can you like say hello again so I'll just record it I'll just practice it Здравствуйте. So hello in My Russia friends. is like Rasvitiet Здравствуйте, Rasvitiet Okay мои друзья. It's my friends. Oh Okay I'll practice it tonight like one more word in Russia let me think Я говорю, it's I can speak. Я говорю, Я it's говорю. I. Я говорю Я. Yeah Я is I. I Говорю. Говорю is speak. говорю Speak. Thank you ยากมาก เป็นไปเนาะ ยากมากเดี๋ยวต้องไปแบบต้องไปสตัดดี้นิดนึงนะครับแต่ก็ดีได้คอนแทคมานิดนึงก็เดี๋ยวเผื่อจะได้ใช้บริการทัวร์ของเขางงสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันสุดท้ายของทัวร์มองโกเลียของเรานะครับเดี๋ยวกำลังจะกลับไปอุลาบันทานะครับวันนี้ฟ้าเน่ามากเลยนะครับแบบไม่มีพระอาทิตย์เลยแม้แต่นิดเดียวมีอยู่หน่อยนึงแต่อยู่ตรงนู้นไกลลิบๆตรงนั้นเสียดายมากเลย4 วันเนี่ยก็โอเคอยู่2 วันนะอีก2 วันก็คือแบบฟ้าเน่านี่เน่าแบบเน่าเลยอ่ะหนาวเลยทีเนี้ยสำหรับที่นี่นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขามีคนเกาหลีเข้ามาอยู่แล้วก็รับวัฒนธรรมเกาหลีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างข้างทางเนี่ยเราก็จะแวะร้านสะดวกซื้อซึ่งก็คือ CU นะครับซึ่งเป็นเหมือนเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะครับก็ระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีห้องน้ำนะครับผู้ชายเนี่ยก็ฉี่ไปผู้หญิงก็ต้องหาอะไรบังๆหน่อยแต่ว่าถ้าแวะ CU เนี่ยข้างในก็จะมีห้องน้ำนะครับข้างในก็ดูดีเลยเป็นแบบเหมือนเซเว่นบ้านเรานะครับมีที่ห้องน้ำที่เดียวก็คือพวกที่เป็นแบบร้านสะดวกซื้ออย่างนี้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นที่ใหญ่ๆ ซึ่งหญิงก็จะไปฉี่แล้วเหมือนกัน ใช่แต่ว่าทนายจะไปด้วยกันไหม ได้นี่ห้องน้ำซึ่งสาขานี้ห้องน้ำดีเลย สวย นี่เป็นห้องน้ำรวมปะแยกชายหญิงนี่ผู้หญิงฝั่งนี้นะครับผู้ชายฝั่งนี้โห
ปกติมันจะไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะ แต่ว่าสาขานี้ไฮโซนิดนึง มีพากินด้วยโคตรชิล จริงๆ ใครเที่ยวแบบบัดเจ็ตนะมองโกก็มาแวะซียูซื้อกินได้มาม่าพรึบของกินพรึบนะครับ ไม่ได้กันดารอย่างนั้นนะ นี่ครับก้าวแรกสู่รัสเซียคือเราจองโรงแรมไปใช่ไหมที่จะไปนอนที่ครูซ1 คืนเงินตัดบัตรไปแล้วตอนเช้าวันถัดมาแม่งก็มีเมลส่งมาแบบขอให้คอนเฟิร์มเพย์เมนต์แล้วก็ส่งลิงก์มาให้กดลิงก์เข้าไปแล้วก็ให้ใส่เลขบัตรเครดิตคุ้นๆป่ะเฮ้ยมีลิงก์มาให้กดแล้วให้ใส่เลขบัตรเครดิตใหม่คุ้นๆเหมือนจะเป็นพี่มิจฉาชีพซึ่งเราหญิงก็ไม่ได้แบบอะไรมันก็แบบมันก็อาจจะเป็นของรัสเซียเป็นทรงวันนี้ มันต้องทำแบบนี้ ใส่เลขบัตรเครดิตไปเดชะบุญเมื่อเช้ากด เน็ตไม่ดี กดไปปุ๊บมันเหมือนมันหมุนแล้วไม่ไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่ามันไปหรือเปล่าทีนี้เมื่อบ่ายเนี้ยโรงแรมเขาก็ส่งเมลกลับมาว่ามันมี suspicious activity on behalf of the property นะว่าให้ใส่แบบเลขบัตรเครดิตเพราะฉะนั้นยูต้อง ignore ไปเลยนะหรือถ้าใครใส่แล้วอ่ะต้องไปบล็อกบัตรทิ้งนะอะไรอย่างนี้นี่ก็เลย บล็อกดีไหมทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าเราควรจะบล็อกบัตรดีไหมเพราะว่าบัตรเครดิตเราก็คงทำใหม่ยากแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีว่าโดนตัดบัตรอะไรไปนะก็เดี๋ยวอาจจะต้องคอยมอนิเตอร์ดูเพราะเมื่อเช้าที่ใส่เลขบัตรไปแล้วกดไปมันโหลดไม่สุดเฮ้ยไม่เป็นไรเป็นก้าวแรก อยากให้โดนบ้างนะ น้ำมันจะหมดแต่ไม่มีที่เติมน้ำมันถังน้ำมันเห็นปะขึ้นเหลืองแล้วตอนนี้เริ่มแย่แล้วปั๊มมันใช้ไม่ได้หมดเลยสงสัยจะต้องเข็นรถอะดูทรงแล้วเพราะเมื่อกี้ในเมืองแบบแวะไปหลายปั๊มเลยแล้วก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือไม่แน่ใจว่าสัญญาณเตือนอย่างนี้นี่มันวิ่งได้อีกกี่กิโลแต่นี่เราน่าจะวิ่งมาหลายกิโลนะหลังจากสัญญาณเตือนขึ้น This one is working. This one is working. The other town didn't have any gas left. So it's like they're out of gas or what? Yeah, they're out of gas. Oh, They said it didn't arrive since July. oh, since July, like nothing. A month ago. โอเคครับ ตอนนี้ภารกิจตามหาเงินรูเบิลเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรัสเซียแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีเงินรูเบิลนะครับนี่ส่งพี่ไกด์ไปเข้าร้านแลกเงินตรงเพิงตรงนั้นนะครับ ให้ไปถามมาว่าเป็นไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ที่รัสเซียหลังจากที่มีสงครามอ่ะมันก็แบบมันโดนแซงชั่นใช่ป่ะทีนี้มันก็ไม่รับวีซ่ามาสการ์ทุกอย่างเลย จองอะไรก็จะลำบากนิดนึง How is it? I found the best rate. Yeah. Inside it's 39, 39. but I found 39.3. Okay. Yeah, she was 39. like, yeah. 39.3 is good, right? Good. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, she was cute. She said, yeah. So you want to go to the ATM? Yeah. Yeah, It's that that's the ATM over there. No, that one. Okay, let's go. Okay. โอเคครับ เราหาร้านแลกเงินได้ละไกด์ไปหาให้นะครับ 39.3 นะมองโกเลียได้1รูเบิลซึ่งเรทในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันคือ 39.5 นะโอเคก็คือไม่แย่มาก แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปเบิกเงินมาได้แล้วกว่าจะเบิกได้นะครับโอเคเดี๋ยวจะไปแลกเงินตอนนี้หญิงมีตังค์ประมาณฟอนต์หนึ่งมีอยู่1.8 ล้านโอเคครับมิชชั่นแลกเงินสำเร็จแล้วนะครับก็ตรงที่เมื่อกี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นถนนแลกเงินเพราะตอนแรกเราไปที่แบงก์มาแล้วเขาไม่มีเรทรัสเซียให้แลกนะครับก็เลยถามไกด์ว่ามันต้องมาตรงในถนนเส้นเนี้ยที่มันเป็นแบบร้านแลกเงินเยอะๆซึ่งแบบร้านมันดูแบบสเก็ตชี่มากแล้วก็ยืนแลกเงินกันกลางถนนเลยยืนถือปึกเงินกันเป็นฟ่อนๆเลยแล้วก็แบบมีคนยืนเต็มเลยเอาจริงๆถ้าไม่ได้มีโลโก้มานี่น่าจะโดนฟันหัวแบะนะไปที่รัสเซียเราแลกเงินไปประมาณ 18,000 บาทก็คือกะว่าเป็นพวกค่าทัวร์ค่ากินอยู่แล้วก็ค่าเดินทางจากคูสไปไบคานเลกนะครับส่วนไอตัวค่าโรงแรมเนี่ยเราจะพยายามใช้
โรงแรมที่มันตัดบัตรเครดิตได้นะ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ เราก็จะมี US อยู่ เดี๋ยวเอา US ไปแลกที่นู่นก็โอเค ได้เงินแล้ว ยากกว่าที่คิด โอเค that's it for the trip Goodbye. goodbye Bye. Bye bye. Come on. Ooh, too close. คืนสุดท้ายที่อูลาบันทานะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่เงียบเหงาเท่าไหร่นะ คนก็มีเรื่อยๆอยู่นะ ก็แบบดูไม่ได้อันตรายมากนะครับอูลาบันทาตอนกลางคืนโฮมเลสอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ ค่อนข้างเซฟเลยนะ ผมว่าชิลทางเดินในเมืองเอาจริงๆตอนกลางคืนก็เดินง่ายนะครับ เดินไม่ยากไฟก็แบบสว่างดี ตรงถนนใหญ่เนี่ยไฟแบบค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปในถนนเล็กๆเนี่ยก็มืดอยู่นะครับ ไม่ได้มีไฟเยอะแบบถนนหลักนะครับ แต่โดยรวมก็โอเคเลยนะผมว่าตอนคืนที่นี่เช้าวันสุดท้ายของมองโกเลียครับเราจะเตรียมเสบียงเพื่อนั่งรถไฟส่วนหนึ่งของ Trans Mongolia นะครับนั่งจากอูลามันทาไปเออร์คุสก์ครับอยู่ในรัสเซียโอ้โหนี่หนวดไม่ได้โกนเลยนะอยู่ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเดี๋ยวไปเตรียมซื้อของแล้วก็ไปขึ้นรถไฟกันวันนี้ตอน3 โมงไปดูกันโอเคครับเก็บของเรียบร้อยตัวด่วนแล้วเรียบร้อยพร้อมลุยไซบีเรียครับ ไปค่ะ let's go ที่นี่ตรงพวกกลางสี่แยกเนี่ยมีสัญญาณไฟนะครับแต่ว่าทุกคนเขาก็จะเชื่อฟังคนตรงกลางตรงนี้นะครับเขาจะยืนอยู่กลางแยกเนี่ยคือต่อให้ไฟเขียวอ่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าแบบหยุดไม่ให้ไปเนี่ยทุกคนก็จะไม่ไปนะก็คือมีอำนาจเหนือไฟจราจรอีกทีนึงนะครับแต่มีทุกแยกนะเป็นแบบยืนกลางแยกอาจจะแบบช่วยโฟลว์แบบแมนนวลี่มั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยก่อนจะไปขึ้นรถไฟนะครับ ก็เลยมาเดินเล่น ที่วัดแถวโรงแรมนะครับชื่ออะไรวะชื่อกันตันมอนเนสทรีนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะว่าที่เนี่ย 70% ก็คือนับถือศาสนาพุทธนะครับอีก 30% เนี่ยก็จะเป็นคริสต์ซึ่งวัดพุทธส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบทรงทิเบตหมดเลยนะพระก็จะเป็นพระแบบพระทิเบตนะครับก็จะเป็นแบบชุดแดงแบบข้างหลังเนี่ยนะครับตอนพวกช่วงมองโกเอ็มพายเนี่ยเขาก็ได้พวกอินฟลูเอนซ์มาจากทิเบตพระทิเบตเนี่ยค่อนข้างเยอะมากจะเห็นได้ว่าหลังช่วงมองโกเอ็มพายเนี่ยคนที่เป็นกษัตริย์เนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบพระด้วยนะครับอย่างวินเทอร์พาเลสที่เราไปเนี่ยข้างในเนี่ยก็เป็นแบบกึ่งวัดบวกพระราชวังไปด้วยนะครับก็มาไปเที่ยวกันครับก่อนไปขึ้นรถไฟได้ไวๆ15 นาทีวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับตอนนี้ตอนบ่ายโมงครับคนมองโกก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโลคอลหมดเลยนะครับคนมองโกวัดนี้ก็เดินออกมาเดินแบบสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับไปดูชีวิตคนมองโกในวันเสาร์ตอนบ่ายๆกันครับแล้วเขาทำอะไรกันบ้างรอบรถไฟเรา3:20นะเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ได้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับโรงแรมนะครับไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องหารถด้วยที่จะไปลงรถไฟนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยเขามีแอปนะเหมือน Grab อ่ะชื่อว่า UB Cap แต่ตั้งแต่มาเนี่ยยังเรียกไม่ได้เลยถ้าเดินไปนี่ไม่ไหวนะเดินไปโลครึ่งแบกกระเป๋าไปนี่น่าจะตายว่าแต่หญิงไปไหนแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะครับขออนุญาตไปตามหาภรรยานี่นะครับที่วัดของที่มองโกเนี่ยภาษาที่เขียนก็จะเป็นภาษาทิเบตนะครับเหมือนวัดที่เราไปที่แชงกรีลานะครับที่มองโกเนี่ยเขาก่อนหน้าแต่ดั้งแต่เดิมเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเขามีตัวหนังสือของเขาเองนะครับเป็นเหมือนแบบไม่ใช่ตัวหนังสือจีนด้วยนะเป็นแบบตัวหนังสือของเขาเลยอ่ะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมาได้อิทธิพลจากของรัสเซียนะครับรัสเซียเขาก็เหมือนให้ปรับมาใช้ตัวหนังสือของเขาของรัสเซียนะแต่ว่ายังเป็นภาษามองโกอยู่นะครับก็คล้ายๆเวียดนามนะที่แบบตอนแรกมีภาษาของตัวเองเขียนเป็นเหมือนภาษาจีนแล้วก็แบบพอ
โดนฝรั่งเศสมายึดครองก็เลยแบบให้ใช้ตัวหนังสือเดียวกันกับของฝรั่งเศสนี่นะครับเขาก็จะมีเสาอันนี้ก็คือเหมือนเดินแปะแล้วก็ให้ไปกระซิบข้างเสานะครับว่าอยากได้อะไรแล้วก็จะสมพรนะครับแล้วก็เดินวนไปกระซิบที่เสาเร็วกระซิบ ขอให้เที่ยว ขอให้เที่ยวอย่างสวัสดิภาพครับขอบคุณครับนี่ครับข้างบนวัดเนี่ยสวยมากนะคือมันขึ้นมาบนจุดที่ค่อนข้างสูงนะมองไปก็จะแบบโหถ้าฟ้ามันสวยกว่านี้นี่จะดีมากนะครับวันนี้ฟ้าก็ยังเน่าอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับฟ้าจะใสก็คือตอนกี่โมงรู้ว่าในWeather Forecast แม่งบอกฟ้าจะใสตอน4 โมงซึ่งรถไฟกูบอก3 โมงครึ่งไงที่กูไปปุ๊บฟ้าใสทันทีโอเคอะไปมีคนอยากใส่ชุดมองโกบ้างนี่เขาก็มามีพิธีแบบพวกงานแต่งอะไรเขาก็มาจัดกันที่นี่นะครับใส่ชุด traditional Mongol ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับนี่ชุดเขาก็มีความแบบเหมือนผสมจีนทิเบตอะไรก้มๆกันมาเนาะอุลาบันทาเนี่ยมันจะมีร้านสะดวกซื้อแค่2 อันใหญ่ๆแค่2 อันคือ GS กับ CU นะครับซึ่งทั้ง2 อันเนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีทั้งคู่นะครับก็เลยทำให้ของใช้ในร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของเกาหลีกันหมดเลยนะครับแบบพวกเนี่ยไอติมหรือพวกน้ำอย่างเงี้ยให้ดูเนี่ยก็แบบเป็นโซจูไปครึ่งเชลแล้วก็แบบอย่างนมอะไรพวกเนี้ยก็เป็นแบบเนี่ยเกาหลีหมดเลยนะเนี่ยก็อาหารเหินเลยเนี่ยก็คือพวกเนี่ยไอ instant noodle เนี่ยก็เป็นแบบกิมจิเกาหลีหมดนะครับที่ถาม SK ไกด์อ่ะมันก็บอกว่าของพวกของกินของใช้อะไรก็โดมิเนตไปด้วยของเกาหลีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไอ้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยที่ป๊อปปูล่าเนี่ยมันดันเป็นของแบรนด์เกาหลีนะครับทั้ง2 แบรนด์เลยคือไม่ได้มีเป็นของตัวเองนะร้านสะดวกซื้ออุลาบันทาปัตตกิ โอเคครับเดี๋ยวเรียกแท็กซี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปเทรนmaybe put your bags there. โอเคขึ้นเลยโอเคครับมาถึงสถานีรถไฟอุลาบันทาแล้วนะครับผมอันนี้เดินเข้ามาแบบโล่งๆเลย